คลิปนี้นะครับจะพามาทดลองขับขี่ Honda CR-V EHEV ที่เป็นรุ่น Minor Change หรือว่าปรับโฉมนะครับที่เขาเพิ่งเปิดราคามารุ่นเริ่มต้นเรียกได้ว่าราคาเข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นที่อย่างรุ่น E นะครับเปิดอยู่ที่ 1.399 ล้านบาทก็สามารถเป็นเจ้าของ CR-V ตัว Minor Change นี้ได้นะครับเราได้มีโอกาสทดลองขับเจ้าตัว EHEV RS รุ่นท็อปนะครับที่เป็นตัว All Wheel Drive ขับ 4 แบบ Real Time นะครับแต่ว่าในทริปนี้เขาได้นำมาทั้งหมด 4 คันให้สื่อได้ทดลองขับนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวรุ่น Hunt นะครับที่เป็นรุ่นนำ ES มาแต่งรอบคันเพิ่มเติมที่ราคาจะอยู่ประมาณ 1.5 ล้านนะครับก็ถ้าใครที่รู้สึกว่า ES เพียงพอแล้วแต่ต้องการชุดแต่งที่ดูดีมากยิ่งขึ้น Hunt ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นย่อยที่น่าสนใจครับแล้วก็ Minor Change ครั้งนี้นะครับก็ได้มีการเพิ่มอีกหนึ่งรุ่นย่อยสำหรับตระกูล RS นั่นก็คือตัว Two Wheel Drive หรือว่าขับเคลื่อนแค่2ล้อเท่านั้นสำหรับคนที่รู้สึกว่าเฮ้ยต้องการชุดแต่งแบบ RS เนี่ยแต่ว่าไม่ได้ต้องการให้รู้สึกว่า overkill โดยการใช้ระบบขับ 4 นะครับราคาก็จะไปจบที่ 1.659 ล้านบาทสำหรับ RS Two Wheel Drive นะครับแล้วก็ทริปนี้นะครับทาง Honda ได้เลือกแล้วที่มานะครับถึงจังหวัดน่านนะครับเป็นการทดลองการขับขี่คอนดิชันขึ้นบนเขาที่มีเส้นทางค่อนข้างคดเคี้ยวเขาจะเน้นนะครับในเรื่องของ driving dynamic ของเจ้าตัว CR-V ตัวปรับโฉมนี้เลยรวมถึงได้ลองนะครับการขับขี่คอนดิชันออฟโรดเล็กๆเพื่อขึ้นมาบนนี้ครับจุดกลางเต็นท์บ้านห้วยหมีนั่นเองครับพามาดูตัวนี้ซะหน่อยการตกแต่งที่แตกต่างเลยคือฟอนต์แกรนิชครับหรือว่าสเกิร์ตด้านหน้ารวมถึงรอบคันเขาจะกลับมาใช้รูปแบบสีดำแล้วนะครับสำหรับ RS บางคนก็ชอบบางคนก็ไม่ชอบครับแต่สำหรับผมรู้สึกว่าพอมันตัดกับสีตัวถังแล้วมาดูสปอร์ตครับแต่เดิมก่อนจะปรับโฉมตัว Gen 6นะครับเขาใช้สีเดียวกับตัวถังทำให้มิติมันดูใหญ่บอดี้ดูแน่นครับอันนี้ก็แล้วแต่ชื่นชอบแล้วนะครับก็ยังคงได้แบตช์ RS มาเหมือนเดิมครับแล้วที่แตกต่างก็คือตัวโลโก้ Honda เนี่ยครับจะไม่มีทริมสีฟ้าแทรกเข้าไปแล้วนะครับจะลมเป็นออกแบบดำๆแบบนี้เลยครับส่วนในเรื่องของชุดไฟหน้าก็ได้สแตนดาร์ดเดิมมาครับมีไฟคอร์เนอริงไฟไฮบีมอัตโนมัติมีให้ได้ใช้งานอยู่ครับแล้วก็ทุกคนเดี๋ยวผมพาไปดูด้านข้างสิ่งที่เพิ่มมาและน่าสนใจมากๆนะครับนั่นก็คือกระจกมองข้างได้ตัว Blind Spot มาแล้วหรือทาง Honda เขาใช้ชื่อว่า BSI หรือว่า Blind Spot Information นี่ก็ถือว่าในที่สุดก็ได้มาแล้วนะครับสำหรับระบบ Blind Spot แล้วก็ตัดเรื่องของเลนส์ Watch ออกไปนี่ครับจะทำให้เห็นว่าตัวกระจกมองข้างก็ดูคลีนมากยิ่งขึ้นเล่นเป็นสีดำตัดกับตัวถังนะครับและที่จับประตูนะครับจะได้เป็นสีเปียโนแบล็กเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ว่าทริมรอบคันตรงนี้ครับจะเป็นสี Gloss Black นะครับและสิ่งที่เพิ่มเข้ามานะครับสำหรับรุ่นปรับโฉมก็คือระบบนะครับแจ้งเตือนเวลาเราถอยออกจากซองแล้วก็เป็นมุมอับนะครับหรือเขาใช้ชื่อระบบว่า CTM Cross Traffic Monitor นะครับก็จะแจ้งเตือนเวลาเราถอยนั่นเองเดี๋ยวพามาดูตัวระบบ Walk Away Close กันดีกว่าฝาท้ายไฟฟ้าหรือว่าเป็นระบบที่เราเพียงแค่พกกุญแจติดอยู่กับตัวนะครับหลังจากใส่สัมภาระเสร็จแล้วเราอาจจะขนของบางอย่างนะครับออกมาจากตัวรถถ้าเราต้องการใช้งานนะครับปุ่มจะอยู่ตรงนี้เลยจะเป็นรูปฝาท้ายไฟฟ้ากับรูปคนเดินออกนะครับถ้ากดปุ๊บขึ้นสถานะสีเขียวแล้วเพียงแค่เราเดินออกจากตัวรถเท่านั้นครับมันก็จะดีเทคปุ๊บแล้วก็จะปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยนั่นเองครับถือว่าสะดวกใช้ได้เลยครับระบบนี้กระโดดมาดูภายในของ Honda CR-V ตัว Minor Change กันดีกว่าครับว่าตัว RS เขาเปลี่ยนหรือว่าปรับปรุงตรงไหนบ้างครับขอเริ่มจากอย่างแรกเลยก็คือทริมตัวนี้ครับที่เขาเรียกว่า Hairline นะครับหรือว่าทริมขอบต่างๆไม่ว่าจะเป็นคอนโซลตรงนี้นะครับรวมถึงขอบข้างประตูเขาเปลี่ยนจากเดิมที่เป็นสีซิลเวอร์นะครับที่เป็นฟิล์มเปลี่ยนเป็นใช้ชื่อว่า Dark Film ก็คือจะมีความแบบดำๆทะมึนๆออกเทาๆนิดๆมันก็ทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นครับส่วนพวงมาลัยหน้าตาก็เหมือนเดิมนะครับเป็น3ก้านแต่ก็จะเปลี่ยนตัวนี้เหมือนกันครับเป็นตัว glossy black สำหรับตัวก้านด้านล่างนี้นะครับก็ทำให้ดูสปอร์ตเข้ากับคอนโซลมากยิ่งขึ้นแล้วหน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับตัว Minor Change ได้ทุกรุ่นย่อยเลยนะอัพไซส์ให้เป็น 10.2 นิ้วนะครับทำให้แสดงกราฟิกในเรื่องของการขับขี่และระบบต่างๆได้ค่อนข้างชัดเจนเลยอันนี้ผมโอเคครับ Head Up Display ก็ยังคงมีอยู่ครับและที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือตัว Google Built-in Application นะครับยัดมาให้ทุกรุ่นย่อยเช่นกันก็สามารถใช้งานแมปต่างๆได้โทรศัพท์ได้ Play Store หรือว่า Google Assistant ตัวนี้ดีครับแล้วก็ยังคงใช้งาน Apple CarPlay Android Auto ได้แบบไร้สายนะครับและอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจสำหรับ RS ก่อนคือเรื่องของเบาะนั่นเองครับยังคงเป็นเบาะดำทริมตัดด้วยด้ายแดงแต่สิ่งที่เพิ่มเติมคือเขาครับปั๊มโลโก้ RS มาให้อันนี้แล้วแต่คนชอบแล้วนะแต่ส่วนตัวผมชอบครับมันทำให้มันตะโกนแล้วก็ดูสปอร์ตดีครับว่าเฮ้ยเราได้ตัวปั๊ม RS มาแล้วฟีลเหมือนกับ Porsche เราติ๊กออปชั่นตัวโลโก้ Stuttgart เลยครับทำให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเอง
และตัวเบาะคู่หน้านะครับก็ได้ระบบ ventilation seat หรือว่าเบาะเป่าลมเป็นที่เรียบร้อยแล้วปรับตั้งค่าได้3 level ครับจะมีปุ่มนี้ครับเป็นรูปเบาะกับพัดลมตรงข้างๆนี้เลยที่ปรับแอร์ก่อนหน้านี้จะล้นๆนะครับแต่ตัว minor change มีมาให้เลยครับกดได้3 level นี้ครับจะขึ้นเป็นสีฟ้าเลยหรือถ้าเรากระโดดขึ้นมาแล้วตั้งค่าแอร์เป็นออโต้เขาก็ติด detect และเปิดตัว ventilation seat ให้เป็นออโต้ให้ด้วยเช่นกันแต่จากที่ลองใช้นะครับตอนนี้ผมเปิดอยู่ที่เลเวล3แล้วได้ยินเสียงเบาะเป่าลมทำงานครับแต่ว่านี่ทุกคนพอมือวางใช่ไหมครับเราลองสัมผัสรู้สึกว่าตัวเบาะลมนี้อาจจะยังเป่าไม่ค่อยแรงไปสักนิดนึงนะครับแต่ก็ดีแล้วครับที่มีมาให้เพราะก็เหมาะกับบ้านเราอย่างแน่นอนครับแต่ก็ต้องชื่นชมครับว่าแอร์ของรถฝั่ง Honda มันเย็นอยู่แล้วนะครับรวมถึงแอร์หลังที่ผมได้ทดลองนั่งมาเนาะกลางแดดเที่ยงๆนะครับแล้วก็เปิดตัวม่านไว้ด้วยนะถือว่าเย็นสบายครับเปิดเพียงแค่3 เมตรเท่านั้นเดี๋ยวต่อไปเราไปดูด้านหลังกันดีกว่าครับกระโดดมานั่งด้านหลังของ Honda CR-V นะครับก็เรียกได้ว่ากว้างขวางเลยนะครับมีที่นี่วางแขนตรงกลางให้ได้ใช้งานครับแล้วก็เล็กรูมอันนี้ผมปรับเป็น driving position ของผมนะครับจะเหลือประมาณนี่3 กำปั้นกับประมาณ2 นิ้วนะครับถือว่าโหเล็กรูมหรือว่านีรูมค่อนข้างกว้างเลยนะครับด้วยอานิสงส์ที่ว่าจริงๆมันเป็นรถ7 ที่นั่งนะครับแต่พอเขาให้เพียงแค่5 ที่นั่งก็ถือว่าเล็กรูมโอเคมากๆครับแล้วก็ตัวอุโมงค์ล้อไม่ได้สูงมากนะครับอันนี้ก็ชื่นชมนะถือว่า move ขาบวกกับมีพรมมาให้เลยครับทำให้เรานั่งค่อนข้างสบายนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบมากๆก็คือตัวเบาะหลังเนี่ยครับสามารถปรับได้ถึง10 ระดับเลยนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเดี๋ยวขอเริ่มจากชันสุดก่อนครับเลเวลที่1นี่ชันมันจะชันแบบนี้เลยนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3ประมาณ13-14 ระดับเลยครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะว่าประมาณเท่าไหร่แต่มันดูครับเอนเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนะแล้วก็ถ้าปรับฝั่งนี้นะครับมันจะไปทั้ง2 ส่วนเลยครับหรือแบ่งเป็น60-40นั่นเองอันนี้ก็ถือว่าดีครับแล้วก็พอเอาที่วางแขนมานะครับบวกกับตัววางแขนข้างประตูเนี่ยค่อนข้างสบายเลยครับมัน position โอเคแล้วก็ตัวเบาะจะมีความโอบเข้าหาผู้นั่งสักนิดหนึ่งครับถึงแม้ว่าผมไม่ได้ตัวใหญ่มากแต่ก็รู้สึกว่าเวลานั่งตอนขับขี่จริงถือว่าใช้ได้นะครับมันไม่ได้เหวี่ยงค่อนข้างเยอะแล้วก็ช่องแอร์นะครับมีมาให้2 ช่องไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าพอปรับนะครับให้ลมออกสุดก็ถือว่าเพียงพอครับแล้วก็เย็นสบายใช้ได้ครับแล้วก็มีช่องชาร์จ Type C 2 ช่องนั่นเองครับก็เรียกได้ว่านะครับสมแล้วกับที่ CR-V นะครับเป็นหนึ่งในรถครอบครัวที่หลายคนอยากได้เพราะว่าทั้งกว้างขวางแล้วก็สามารถขนครอบครัวไปได้แน่นอนแล้วก็ด้านหลังเก็บของได้เยอะด้วยเช่นกันครับพามาดูครับรุ่นย่อยใหม่นั้นก็คือ Hunt ก็คือการนำนะครับตัว ES มาตกแต่งเพิ่มเติมและเขาใช้ชื่อว่า Hunt นะครับที่จะเป็นตัว H และตัว U จะเล็กแล้วก็มี NT ตัวใหญ่นั่นเองซึ่งเป็นกิมมิคของชื่อเฉยๆครับไม่ได้มีความหมายอะไรนะครับซึ่งการตกแต่งที่แตกต่างก็คือนี่ครับตัวกันชนด้านหน้าจะมีการทริมด้วยสีนะครับ Glossy Copper แล้วก็รวมถึงตรงกระจังหน้าด้วยนะครับก็จะได้ตัวสี Glossy Copper มาเช่นกันแล้วก็ด้านบนจะได้ตัว Roof Flag นะเล่นเป็นสีลมดำ Glossy Black มาแล้วก็ด้านข้างของตัวรถนะครับก็จะมีชายบันไดเพิ่มเติมเข้ามานั่นเองผมลองทดสอบนะครับว่าชายบันไดใช้งานได้จริงไหมลองตามมาดูครับซึ่งขนาดถ้าเมื่อกี้ปิดประตูนะอาจจะไม่ค่อยเห็นมันยื่นมาเท่าไหร่แต่พอเปิดประตูแล้วนะครับมันยังพอแบบเหยียบได้นะครับประมาณนี้เกือบเต็มเท้านะครับผมไม่ได้เป็นคนเท้าใหญ่มากยังพอได้ครับแต่เอาจริงแล้วCR-V ไม่ได้เป็นรถที่สูงอะไรมากครับก็ถือว่ามีให้ได้ใช้งานในการที่เราอาจจะต้องการนะครับตั้งค่าหรือว่าเซตอัพต่างๆบน Roof Flag เพราะว่าเขาก็ให้มาในตัว Hunt นั่นเองนะครับก็จะตอบโจทย์กับสายคนที่ต้องการเนี่ยครับเดินทางมาเที่ยวบรรยากาศแบบนี้หรือว่าสายแคมปิ้งต่างๆก็มีทั้ง Roof Flag แล้วก็ชายบันไดมาให้เพิ่มเติมด้วยรวมถึงนะครับตรงคิ้วนี่ที่ซุ้มล้อนี้ก็จะมีการตกแต่งขอบทริมสีดำนี้มาเพิ่มเติมให้ด้วยเช่นกันครับก็สำหรับตัวนี้นะครับจะเพิ่มราคาจาก ES ธรรมดาประมาณ 50,000 บาทนะครับแต่น่าเสียดายนิดนึงที่ว่าด้านหลังของตัว Hunt นี่นะครับไม่ได้มีการตกแต่งเพิ่มเติมหรือว่าบ่งบอกว่านี่คือตัวที่เป็นชุดแต่ง Hunt นะครับเราจะต้องสังเกตเพียงแค่ Roof Flag เท่านั้นนะที่เป็นสีลมดำหรือต้องขับไปด้านหน้าถึงจะสังเกตเห็นตัวชุดแต่งนะครับมาครับกระโดดขึ้นมาบน CR-V ตัว Minor Change นะครับตอนนี้อยู่ตัวท็อปสุดนะครับเป็น RS ขับ 4 เลยนะพึ่งนะครับแวะที่ร้านอาหารวาลามาแล้วก็เป็นเส้นทางที่จะวิ่งไปลานกลางเต็นท์บ้านห้วยหมีนะครับเส้นทางประมาณ10 กิโลเมตรเรามาดูกันดีกว่าครับว่าถนนเส้นทางที่มีความคดเคี้ยวขับบนดอยแบบนี้กับตัวขับ4ที่เป็นไฮบริดนะครับการตอบสนองการขับขี่ของ CR-V จะเป็นยังไงครับซึ่งพอเป็นตัว Minor Change แล้วไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ Driving Dynamic ช่วงล่างหรืออย่างใดนะครับแต่จะเป็นการปรับเพิ่มเติมในเรื่องของออปชั่นเพิ่มรุ่นย่อยที่ได้บอกไปนะครับ
รวมถึงทริมการตกแต่งต่างๆให้น่าใช้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ตัวเริ่มต้นอย่างตัว E นะครับราคาก็เข้าถึงได้ง่ายมากยิ่งขึ้นที่เริ่มต้น 1.399 นะครับตอนนี้ผมอยู่ในโหมดนะครับ normal เลยเดิมๆนะครับก็คือยังไม่ได้ปรับการตั้งค่า drive mode แต่อย่างใดนะครับแล้วพูดถึงเรื่องของฟิลพวงมาลัยนิดนึงครับตอนนี้อยู่ในโหมด normal นะก็ถือว่าเบาควบคุมง่ายครับแต่ว่าจังหวะที่เลี้ยวเนี่ยครับดูปึ๊บค่อนข้างตามมือประมาณนึงครับระยะฟรีพอมีอยู่นะครับยังพอมีอยู่บ้างอาจจะต้องสาวพวงมาลัยเยอะสักเล็กน้อยครับแต่ว่าในโหมด normal ก็ถือว่าน้ำหนักพวงมาลัยกำลังดีครับไม่หนักไม่เบาครับถือว่าการเข้าโค้งก็ทำได้ค่อนข้างแม่นยำซึ่งในตัว Hybrid RS นะครับก็ยังคงใช้เครื่องบล็อกเดิมครับ 2.0 ครับเป็นเครื่อง Atkinson จับคู่กับตัวมอเตอร์ครับที่เขาบอกว่ามี2มอเตอร์ตัวหนึ่งจะเป็นเจเนเรเตอร์ปั่นไฟฟ้าอีกตัวหนึ่งก็คือเป็นมอเตอร์ที่ส่งกำลังไปที่ล้อนะครับแล้วก็จะติดตั้งอยู่กับชุดเกียร์ eCVT ก็อย่างที่รู้กันครับว่าของเกียร์ของ Honda ค่อนข้างนุ่มนวลเลยครับสิ่งที่น่าสนใจก็คือเขาจะปรับตัว Driving Dynamic ให้ใกล้เคียงกับรถสันดาปนะครับกราฟจะไม่ได้แบบว่าขึ้นไปลีเนียร์นะครับแต่เขาจะมีการกระตุกด้วยนะจะแปรผันคล้ายๆกับเหมือนกับเชนเกียร์จำลองนะครับตามสปีดหรือว่าความเร็วที่เราใช้ด้วยพวงมาลัยจะมี Paddle Shift ลบกับบวกให้ได้ใช้งานด้วยซึ่งตัวนี้นะครับจะเป็นการปรับเรื่องของการหน่วงจะปรับได้ทั้งหมด4เลเวลนะครับนี่พอกดมามันจะมีรูปเหมือนกับลูกศรชี้ลงมาใกล้ๆกับตัวเกียร์ดีนะครับแล้วพอจังหวะที่ปล่อยคันเร่งปุ๊บนี่มันก็จะรีเจนกลับเข้าไปในแบตเตอรี่เลยนะครับกราฟิกตรงเกจด้านขวาก็จะขึ้นเลยจังหวะที่ปล่อยเท้านะครับแต่จะชั่วคราวเท่านั้นนะเมื่อกี้สักพักเท่านั้นตอนนี้ก็คือหายไปแล้วครับเราต้องทำการกดใหม่อีกทีหนึ่งเป็นการ activate ตัวนะครับ regen แต่ถ้าเราไม่อยากให้ regen สูงมากก็สามารถกดบวกกลับไปได้ครับอันนี้ผมชอบนะครับ feeling มันก็คล้ายกับรถสันดาปทำให้เราสามารถกะการขับขี่ได้ยิ่งขับบนดอยแบบนี้นะครับที่เราต้องการให้การหน่วงมันผนวกกับเช่นทางลงเขาเนี่ยครับเขาบอกให้ใช้เกียร์ต่ำเพราะฉะนั้นเราก็เปิดไปเลยครับนี่ให้ต่ำสุดแล้วเราก็ใช้ตัว Regen Brake ในการขับขี่นั่นเองผมว่ากะไม่ยากเลยนะครับพอกดเลเวลสุดแล้วมันไม่ได้ดึงมากขนาดนั้นครับเรียกได้ว่ายังได้ feeling คล้ายกับฝั่งของสันดาปอยู่นะครับแต่ว่าถ้าเรานะครับต้องการที่จะปรับตั้งค่าเรื่องของการ Regenจากมอเตอร์เองแบบที่เขาไม่ต้องตัดนะครับเราสามารถตกมาที่เกียร์ B ได้เลยนี่อยู่ต่อจากเกียร์ Drive นะครับแล้วมันจะขึ้นว่าเป็นเกียร์ B พร้อมกับตัว M ครับก็คือเราสามารถแมนนวลปรับตัว Paddle Shift ความหน่วงของ Regenerate Brake ได้เลยนะครับมันทำให้ค้างแล้วก็แช่ตามที่เราต้องการจะปรับได้นะครับเส้นทางนะครับที่หลังจากเปลี่ยนได้ขับนะครับเราได้ขับทางค่อนข้าง Extreme นิดนึงครับเพื่อขึ้นไปนะครับบนลานกลางเต็นท์นั่นเองก็ภาพรวมของช่วงล่างคันนี้นะครับก็มีความค่อนข้างนุ่มนวลนะครับนี่ซับถนนที่เป็นลูกรังแบบนี้ถือว่าแบบเนียนๆนะครับแต่จังหวะที่ขับบนถนนก็รู้สึกว่าให้ความกระชับมั่นใจค่อนข้างใช้ได้เลยนะครับสำหรับช่วงล่างของ CR-V ตัว Gen 6เนี่ยครับแล้วพูดถึงเรื่องของอัตราเร่งก็โอ้โหผมว่ากระฉับกระเฉงใช้ได้เลยนะครับเพราะว่าพอได้มอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยแล้วมันมาตั้งแต่รอบนะครับจาก0 ถึง 2,000 เลยนะครับได้มาเต็มๆที่335นิวตันเมตรนะครับแล้วก็แรงม้าถ้ารวม2ระบบจะจบอยู่ที่207แรงม้าครับนี่กดไปครับตอนนี้ยังอยู่ในโหมด normal นะครับแล้วก็สิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาในตัว minor change ก็คือจะเป็นตัวโหมด individual mode ครับคือถ้าเรากดไปนะครับนี่ครับเราจะสามารถตั้งค่าแยกได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบส่งกำลังพวงมาลัยแล้วก็เสียงเครื่องยนต์นะครับรวมถึงเกจหลังพวงมาลัยเราก็สามารถปรับตั้งค่าตามความชอบได้แต่ว่าจะไม่มีเรื่องของระบบเบรกนะครับก็ถ้าพอปรับนะครับเสียงเครื่องยนต์เป็นสปอร์ตแล้วเราก็จะได้ยินเสียงตัวเครื่องนะครับในจังหวะที่เรากดคันเร่งไปซึ่งผมรู้สึกว่ากลิ่นอายของฝั่งรถญี่ปุ่นนะที่ผมชอบในตระกูลที่เป็นไฮบริดคือเรายังคงได้ยินเสียงเครื่องยนต์ที่ค่อนข้างแผดหรือว่าหอนมาให้ได้ยินชัดเจนอันนี้ผมว่าสำหรับคนที่ชอบการขับขี่ครับมันยังคงได้อารมณ์ที่ค่อนข้างเร้าใจครับถ้าเทียบกับฝั่งคู่แข่งที่เป็นไฮบริดฝั่งของจีนเองอย่างที่เคยทดลองขับอย่าง Haval H6 ต่างๆหรือว่า Celeon 6 DMI นะครับตัวนั้นโอ้โหแทบจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเครื่องเลยครับถึงแม้ว่าเราจะกดคลิกดาวไปสุดระบบ Parallel แล้วก็ตามนะครับซึ่งเนี่ยครับนี่ผมขับแค่ความเร็ว31นะ
แต่ว่าเป็นทางขึ้นเขาครับระบบ Parallel ทำงานนี่จัดเต็มเลยครับเสียงหอนเลยโหสำหรับโหมดสปอร์ตเลยนะครับนี่ลากๆไปเลยแบบนี้ครับนี่ผมกด Flat Out ไปนะครับตัวนี้ดูอัตราเร่งครับโหวันนี้เครื่องยนต์เพียวๆครับแล้วเขาก็เชนดาวให้ด้วยนะครับโหค่อนข้างได้อารมณ์เลยแต่ว่าเรื่องของการนะครับปรับเปลี่ยนเกียร์ของตัว eCVT ก็ทำได้ค่อนข้างเนียนเลยครับจากที่ได้นั่งนะครับแล้วก็ขับขี่อยู่บนถนนปกติถือว่าค่อนข้างเนียนนะครับแล้วเกจนะครับเดี๋ยวลองปรับดูนะตอนนี้เป็น normal ครับพอปรับเป็นสปอร์ตปุ๊บนี่ที่หน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับก็จะขึ้นเป็นแถบสีแดงนั่นเองน่าจะเป็นลูกเล่นเล็กๆน้อยๆเท่านั้นครับก็ให้เรารู้ว่าเราได้อารมณ์สปอร์ตนะครับก็ประมาณนี้มีโหมด Individual เพิ่มเติมให้สามารถปรับตั้งค่าได้ครับแล้วก็เรื่องของ Drive Mode ก็สามารถปรับได้ข้างตัวเกียร์นี้เลยครับมีโหมด Econ นะครับประหยัดเนาะ Normal แล้วก็ Sport รวมถึง Individual นั่นเองครับถ้าปรับมาโหมด Sport ปุ๊บทุกอย่างก็จะตั้งค่าครับเรื่องของอัตราเร่งพวงมาลัยน้ำหนักพวงมาลัยแล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัยนะครับจังหวะที่เรายังไม่ได้เติมคันเร่งหรืออะไรต่างๆก็จะมีการรีเจนเบรกอยู่ครับนี่แล้วทีนี้พอเป็นโหมดสปอร์ตปุ๊บใช่ไหมครับมันจะขึ้นว่าเป็นแมนนวลให้เลยนะแมนนวลในที่นี้ก็คือเหมือนกับเราตบไปเกียร์ B เมื่อกี้ครับเราก็สามารถปรับในเรื่องของรีเจนเบรกได้เลยครับนี่ตามต้องการนี่ถ้าเราต้องการขึ้นตรงนี้นะครับไม่อยากให้หน่วงเราก็กดบวกขวามือครับไปเลยแล้วก็อย่างที่ได้บอกไปตั้งแต่ต้นนะครับว่าเขาได้เพิ่มเรื่องของ Blind Spot มาแล้วแต่ตอนนี้ยังลองไม่ได้ครับไม่ได้อยู่บนท้องถนนนะที่มีรถตามหลังหรือสวนทางครับตอนนี้เราอยู่ใน Off Road Condition นะครับซึ่งหายห่วงครับทริปนี้เขาให้มา4คันครับจะมีตัว RS All Wheel Drive ทั้งหมด2คันอีก1คันจะเป็นตัว RS ที่เป็น Two Wheel Drive และอีกตัวก็คือตัว Hunt นั่นเองครับเอาละไปคันหน้าเราขับ2ครับถ้าเขาไหวเราสบายครับตอนนี้อยู่ในโหมดสปอร์ตได้ยินไหมครับเสียงเครื่องหอนลากแบบลากเลยนะครับตอนนี้แล้วก็อย่างที่รู้กันดีว่าด้วยรถญี่ปุ่นเนี่ยนะครับให้ Physical Button มาจัดเต็มสะใจครับการจะปรับเรื่องของกระจกมองข้างการจะปรับแอร์อะไรต่างๆมันไม่ต้องมีการเรียนรู้ครับมันไม่ได้มี Learning Curve ที่เยอะเหมือนฝั่งของรถแบรนด์จีนนะครับเวลาผมไปรีวิวแต่ละทีกระโดดไป1แบรนด์นะอะไรอยู่ตรงไหนโอ้โหถ้ากระโดดมาขับแบบนี้เลยแบบรีบๆนะครับแล้วก็ต้องไปอีกสเตชันต่อเนี่ยผมว่าปรับตัวยากมากนะแต่นี้ผมรู้สึกว่ามันคือโฟกัสที่ทุกอย่างมันลงตัวโอเคมากๆนะครับแล้วก็หน้าจอหลังพวงมาลัยสามารถปรับตั้งค่าให้โชว์ในเรื่องของกราฟิกว่าตัวไฮบริดของนะครับรถทำงานด้วยระบบไหนอยู่ไม่ว่าจะเป็น EV อย่างเดียวก็จะขึ้นเป็นกราฟิกสีเขียวครับขึ้นเป็นสีน้ำเงินก็คือนะครับตัวเครื่องยนต์นะครับ Parallel มาคู่กับตัวระบบไฟฟ้านั่นเองครับนี่ก็แสดงค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับกราฟิกจอหลังพวงมาลัยก็ถือว่าคมชัดมากๆนะครับนี่เราปรับตั้งค่าง่ายผมชอบตรงที่ว่าเราแค่นี้ครับหมุนตัวไดอัลนะมันเปลี่ยนให้ทันทีเลยนี่มี Head Up Display ให้ได้ใช้งานกราฟิกชัดเจนครับแล้วก็ซิงก์กับตัว Apple CarPlay ด้วยนะครับเราใช้ Google Map นี่ผมใช้ Google Map อยู่แล้วมันก็จะบอกเป็นลูกศรเลยว่าอีก10เมตรให้ตรงไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอันนี้ถือว่าสะดวกสบายดีครับกราฟิกใน Head Up Display ไม่เวิ้นเว้อดีครับ On Point จะมีในเรื่องของความเร็วของตัวรถกับตัวแมปแผนที่เท่านั้นนะครับนี่ครับตะกุยโชว์ไป1ทีครับก็ถ้าใครนะครับงบถึงแล้วได้มาขับเส้นทางแบบนี้บ่อยๆครับพิสูจน์ให้เห็นเลยนะตอนนี้อยู่น่านฝั่งของภาคเหนือนะผมว่าน่าจะตอบโจทย์สำหรับตัวขับ4นะครับแต่ถ้าคุณอยู่อย่างฝั่งแบบในเมืองกรุงเทพหรือว่าจังหวัดที่ไม่ได้มีการขับขี่คอนดิชันแบบนี้บ่อยหรือไม่ได้มีไลฟ์สไตล์ที่นำไปออฟโรดนะครับตัวทริมใหม่อย่างตัว RS Two Wheel Drive ผมว่าน่าจะตอบโจทย์หลายๆคนอย่างแน่นอนครับเพราะว่าได้การตกแต่งแบบ RS มาเหมือนกันหมดทุกประการครับจะยกเว้นเรื่องของระบบขับเคลื่อนอย่างเดียวก็ไปจบอยู่ประมาณ 1.6 ล้านนะครับแล้วก็ถ้าช่วงที่เราขับย่านความเร็วต่ำแล้วแบตเตอรี่เพียงพอนะครับมันก็จะพยายามแวะไปใช้อุดหนุนโหมด EV นะครับหรือว่าไฟฟ้าล้วนซึ่งคันนี้ได้ตัว
แบตเตอรี่ความจุนะครับทางทีมเทคนิคฝั่ง Honda บอกว่าจะอยู่นะครับความจุของแบตเตอรี่ 1.1 กิโลวัตต์อาวครับก็เพียงพอกับการนะครับทำให้จัดการตัวรถประหยัดพลังงานได้หรือการนำตัวรถนะครับออกจากจุดหยุดนิ่งนั่นเองแล้วก็เขาบอกว่าตัวรุ่นที่สามารถทำตัวเลขอัตราสิ้นเปลืองได้ดีที่สุดก็จะเป็นตัว RS ขับ 2 นั่นเองที่เขาเคลมนะครับว่าได้ที่ 19 กิโลเมตรนะครับต่อลิตรนั่นเองแต่ถ้าเป็นตัวขับ 4 ตัวท็อปนี้ที่เราขับอยู่นะครับจะจบอยู่ประมาณ 18 กิโลเมตรต่อลิตรครับอันนี้ก็ต้องไปทดสอบกันในเมืองอีกทีนึงนะครับว่าขับจริงคอนดิชันจริงตัวเลขจะออกมาเป็นอย่างไรครับแต่ในทริปนี้เราไม่ได้โฟกัสไปตรงนั้นนะครับ Honda เลือกที่จะมาขับถึงภาคเหนือเขาต้องการให้เห็นครับว่าจะขับ 2 หรือขับ 4 ก็ลุยได้ครับนี่และอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากจะชื่นชมก็คือเรื่องของแอร์ครับค่อนข้างเย็นดีครับเมื่อกี้นั่งหลังมาเปิดแค่3เมตรครับ25องศาถึงแม้ว่าช่องแอร์ด้านหลังมันไม่ได้ใหญ่มากแต่มันยังมาถึงนะครับแล้วก็ลองดูตรงนี้ครับคลิกดาวไปโอ้โหสบายมากผมยังกดนิดเดียวด้วยซ้ำดูไหวครับสบายๆ normal mode ไม่ต้องทำอะไรเลยครับนี่ครับนี่นี่คืออันนี้ส่งรถไฮบริดนะครับเนียนมากๆครับโอเคนี่ครับถึงแล้วลานกลางเต็นท์บ้านห้วยหมีครับก็ในทริปนี้นะครับพิสูจน์ได้เห็นแล้วว่า Honda CR-V ตัวปรับโฉมใหม่น่าใช้งานมากยิ่งขึ้นตั้งแต่ตัวเริ่มต้นทั้งเรื่องของราคานะครับ 1.399 แล้วก็อย่างที่เราทราบกันดีว่าระบบไฮบริดของ Honda นั้นหายห่วงครับไม่ว่าจะเป็นการนี่ครับนำขึ้นมาบนดอยแบบนี้คอนดิชันตัวถนนนะครับไม่ว่าจะเป็นออฟโรดการขับขี่ทางขรุขระถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นขับ 2 นะครับหรือว่าตัว RS ที่หลายคนบอกว่าเพียงพอแล้วนะครับก็สามารถนำลุยแล้วขับมาแบบนี้ได้และถ้าใครมีไลฟ์สไตล์ที่ชื่นชอบการขับไปออฟโรดท่องเที่ยวนะครับหรือว่าการไปแคมปิ้งต่างๆตัว Hunt ก็ได้ตัว Roof Rack มาหรือจะกระโดดมาเล่นตัว RS ที่เป็น 4 wheel drive หรือ all wheel drive แบบนี้ก็ได้ครับก็เรียกได้ว่าจะทำให้การคอร์เนอร์มั่นใจมากยิ่งขึ้นเรื่องของการขับขี่ Honda CR-V ถือว่าเป็นหนึ่งในรถที่ขับดีอยู่แล้วนะครับและก็อัตราสิ้นเปลืองทำได้ดีมากยิ่งขึ้นสำหรับตัว RS เพราะว่าได้ตัวที่เป็นขับ 2 ใหม่ที่ผมบอกไปด้วยนั่นเองครับเรียกได้ว่าถ้าใครมองหารถยนต์ครอบครัวสักคันผมเชื่อว่า Honda CR-V ตัวนี้น่าใช้งานครับถือว่าเป็นเจเนอเรชันที่ 6 ที่กลมกล่อมมากยิ่งขึ้นพอเป็น Minor Change แล้วออปชันต่างๆที่เราต้องการมันครบและจบอยู่ในคันนี้แล้วครับถึงแม้ว่าเทรลเลอร์ไฟฟ้าที่ให้มาออปชันล้นๆนะครับในยุคสมัยนี้แต่สำหรับผมแล้วพอกระโดดมาใช้ตัวนี้ทุกอย่างมันออนพอยต์ไปหมดครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปุ่มกดต่างๆการใช้งานก็เรียกได้ว่าครบจบและเพียงพอด้วยนั่นเองครับก็คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าสนใจนะครับ Honda CR-V สามารถไปทดลองขับหรือว่าไปชมคันจริงที่โชว์รูมได้นะครับเรียกได้ว่า variant ต่างๆก็มีเพิ่มเติมมาให้แล้วก็หลังจากนี้ครับก็จะเป็นตระกูลไฮบริดเท่านั้นแล้วด้วยนั่นเองครับก็สำหรับทริปนี้ผมนายมดต้องฝากไว้เพียงเท่านี้ครับถ้าชื่นชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ subscribe ครับไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ